พี่น้องมาถึงวัดทุ่งศรีกันกันแล้วก็ทำบุญทำกุศลก่อนไปเที่ยวงานนะพี่น้องเอ้ยปิดทองฝังลูกนิมิตวันนี้เดินผ่านไปผ่านมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะเกิดชาติหน้าจะได้รับได้รวยเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคามหาสมุทรเรือแลกเขาคู่ต่อคู่ตาต่อตาแลกกับแลกขายกับขายเกียร์ด้วยเกียร์เกียร์เต็มเต็มเกียร์เต็มเต็มพี่น้องครับมาถึงวัดกันแล้วก็ทำบุญทำกุศลกันนะพี่น้องนะปิดทองฝังลูกนิมิตลูกนิมิตของเราก็เข้มอันลูกนิมิตบ้านมึงติเข้มกูสร้างเว้ยมันบอกเป็นเพราะอย่างนี้ขอร้องเพลงแม่นกอัลบั้มไหนบ้านี่ตลกเพลงยังเอาตลกล่ำซอยตลกล่ำซอยขอฝากน้ำแหนตลกล่ำซอยข่อยอยากเกิดตลกล่ำซอยอาหารเคียงเสียงอีสานซอยนะสามัคคีคือพลังแต่ว่าจังสั่นแน่เนาะเอานี่อย่างมาจะใส่เอกเอากับผ้าหางเครื่องมาซอยกันสิบร้องเพลงตลกล่ำซอยตลกล่ำซอยชุดใหม่ของพิเศษเด้อนี่ลงทุนในพิเศษเด้อชุดใหม่ของทีมตลกเข้าเอาฟังครับพี่ดอกผลงานเพลงตลกล่ำซอยใส่ลำพี่น้องฟังสอยนกแต่บินขวบใบไผ่พระเอกไงเอาผ่าเส้น